สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิว Longines Master Collection กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับจะได้ติดตามคลิปรีวิวได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Longines เรือนนี้นะครับเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่หรูหราที่สุดแล้วก็คลาสสิกที่สุดของทางแบรนด์เลยนะครับซึ่งนั่นก็คือ Master Collection นั่นเองนะครับโดยมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมานะฮะซึ่งเรือนที่ผมถืออยู่นี้นะครับทางแบรนด์ Longines ได้ทำการส่งมาให้ผมลองใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็มีการแจ้งว่าให้เอามารีวิวได้ตามจริงเลยดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่ารีวิวนี้ก็จะเกิดจากการใช้งานจริงเหมือนกับเรือนอื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งก่อนอื่นผมต้องแอบเล่าก่อนนะครับว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือนที่เป็นกระแสพอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าในซีรีส์เกาหลีอย่างเรื่อง The King Eternal Monarch นะครับพระเอกในเรื่องเนี่ยที่นำแสดงโดยอีมินโฮนะฮะได้ใส่เรือนนี้ออกฉากอยู่บ่อยๆเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าค่าตากับเรือนนี้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็จะไม่แปลกอะไรนะฮะเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้หน้าตาเขาจะมีความแบบมีเอกลักษณ์มากๆแค่เห็นแค่แบบไม่กี่ครั้งก็น่าจะพอจำกันได้แล้วโดยที่เรือนนี้ก็เป็น Longines Master ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Moon Phase นะครับซึ่งจะมีดีเทลอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากหน้าปัดนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีดีเทลเยอะมากๆนะคือแทบจะไม่เหลือพื้นที่ว่างโล่งๆเลยตัวพื้นหน้าปัดที่เป็นสีเงินมันจะมีการแกะลายบาริคอนอยู่นะฮะซึ่งถ้าเกิดผมซูมไปใกล้ๆให้ดูนะครับมันจะเป็นเหมือนรูปเม็ดข้าวอะไรแบบนี้นะฮะปั๊มลงไปแล้วก็ต่อกันเป็นแพรนะครับดูสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็การสะท้อนแสงเนี่ยแบบไม่ได้สะท้อนแสงมากนะแต่ก็จะเห็นมิติเห็นความลึกของตัวพื้นผิว texture ได้เท่ดีเหมือนกันนะครับส่วนรอบๆเนี่ยเราก็เห็นตัวเลขเป็นแบบสไตล์คลาสสิกมากๆนะครับ1 2 3 4 5เนี่ยดูมีความแบบคลาสสิกสุดๆนะฮะแล้วก็จะเห็นตัวเลขรอบๆนะฮะเห็นขีดมาร์กเกอร์รอบๆเนี่ยมีความยิบย่อยเต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นดีไซน์ที่ให้ดีเทลมาเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะเห็นดีเทลเยอะขนาดนี้นะเรือนนี้ก็ประกอบไปด้วยฟังก์ชันใหญ่ๆนะครับ3ส่วนด้วยกันนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยก็คือการดูเวลาอย่างที่2ก็คือระบบ Moon Phase นะฮะอย่างที่3เนี่ยก็คือการจับเวลาหรือว่าโครโนกราฟนั่นเองซึ่งเรามาไล่กันทีละฟังก์ชันกันเลยนะครับเพราะว่าเรือนนี้นะหลายๆคนเห็นหน้าตาแล้วปั๊บเนี่ยอาจจะแบบจะใช้ยากไหมนะฮะจริงๆต้องบอกว่าไม่เลยนะฮะใช้ง่ายกว่าที่คิดมากๆนะครับเรามาเริ่มจากการดูเวลากันก่อนนะครับแน่นอนนะฮะการดูเวลาของเรือนนี้นะเราก็จะเห็นเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีนะครับโดดเด่นมากๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เข็มทุกเข็มบนหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆด้วยนะครับหลายๆมุมเนี่ยอาจจะเห็นเป็นสีแบบดำๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลามันเจอแสงนะอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นสะท้อนสีน้ำเงินสว่างขึ้นมาดูสวยดูหรูผู้ดีมากๆนะครับซึ่งเข็มสีนี้เข้ากับหน้าปัดที่มันออกแนวสีขาวๆนวลๆมากๆเลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูนะเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเนี่ยชัดอยู่ละมันพอจะดูออกว่าเป็นเข็มไหนนะครับแต่เข็มนึงเลยที่เพื่อนๆอาจจะหายากซะหน่อยนะฮะนั่นก็คือเข็มวินาทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆหาเจอกันไหมครับเพราะว่ามันเป็นเข็มที่แบบเล็กที่สุดบนหน้าปัดเลยเข็มวินาทีเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งด้านซ้ายตรง9 นาฬิกานะครับแล้วก็ตรง9 นาฬิกาเนี่ยมันจะมี2วงซ้อนกันด้วยนะฮะเข็มวินาทีมันคืออันด้านในตรงนี้นะครับจะเห็นเลยนะฮะว่ามันเป็นแบบเข็มเล็กๆนะครับเล็กมากๆเลยแล้วก็กวาดไปแบบเนียนๆแบบนี้นะครับด้วยความถี่ 28,800 bph นะฮะคืออันเนี้ยอาจจะต้องใช้ความเคยชินกันนิดนึงนะเพราะว่ามันจะซ้อนกันแบบ2หน้าปัดคือมันจะมีอีกเข็มนึงเนี่ยแชร์หน้าปัดเดียวกันอยู่นะฮะแล้วก็ใหญ่กว่าอีกประมาณนึงด้วยนะครับซึ่งจากการที่ผมใช้งานจริงนะเวลาเราแบบกวาดตามามองนาฬิกานะครับเอาจริงๆเราแทบจะไม่ได้มองเข็มวินาทีเลยเพราะว่าการที่มันเล็กมากแบบนี้ทำให้เวลามันเดินนะครับถ้าเกิดแบบเราหยิบขึ้นมาเนี่ยแล้วดูเร็วๆเราจะยังไม่ทันเห็นตัวเข็มเนี่ยมันขยับเลยด้วยซ้ำนะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเรามองเวลาเป็นหลักเนี่ยเราจะมองแค่เข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มนาทีอยู่แล้วนะครับส่วนหน้าปัดที่มันแชร์กับเข็มวินาทีอยู่เนี่ยด้านนอกนะฮะจะเห็นตัวเลข2วิ่งไปถึง24นะครับไอ้ตัวเนี้ยก็คือส่วนที่เอาไว้แสดงผลเวลาในหลัก24ชั่วโมงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้สำหรับการตั้งเวลานะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูด้วยนะว่ามันช่วยเราได้ยังไงนะครับส่วนต่อมาเนี่ยนอกจากการดูเวลาแล้วนะครับก็จะมีเข็มพิเศษที่ยาวที่สุดเลยนะฮะซึ่งปลายของเขาเนี่ยจะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะคอยชี้ไปที่ตัวเลขวงนอกสุดนั่นก็คือเข็มวันที่นั่นเองนะครับแน่นอนการอ่านค่าวันที่แบบนี้เนี่ยต้องฝึกความเคยชินกันประมาณนึงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าใช้เวลาแบบไม่นานมากนะก็ชินละเพราะว่าตัวปลายเข็มเนี่ยมันโค้งๆแบบนี้นะฮะมันก็จะทำให้แบบห่อหุ้มแล้วก็ล้อมรอบตัวเลขให้อ่านได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนซับไดออลด้านบนวงกลมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยมันจะมีชื่อวันกับชื่อเดือนอยู่นะครับอันนี้ก็อ่านค่าได้ง่ายๆเลยไม่ยากมากนะฮะซึ่งฟังก์ชันแรกก็ประมาณนี้นะครับการอ่านค่าเวลานะฮะชั่วโมงนาทีวินาทีวันที่วันเดือนนะครับไล่มาตามนี้เลยฟังก์ชันต่อมาของเรือนนี้เนี่ยก็คือระบบ Moon Phase นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะระบบนี้จะเอาไว้ดูพระจันทร์นะว่าคืนนี้มันจะมีเสี้ยวยังไงนะครับ
คือว่าง่ายๆเราจะเห็นตรงจานเนี่ยมันจะแบบโดนไอ้ที่มันเป็นโค้งๆด้านล่างมันบังเสี้ยวพระจันทร์นะครับโดยที่ระบบนี้มันจะมีผลกับการเดินเรือในสมัยก่อนนะครับเวลาจะดูน้ำขึ้นน้ำลงข้างขึ้นข้างแรมอะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะต้องดูว่าพระจันทร์เนี่ยมันเป็นฟูลมูนหรือว่ามีความเป็นเสี้ยวยังไงบ้างนะครับแต่สำหรับสมัยนี้นะก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นระบบที่เอาไว้ดูเพื่อความหรูหราเท่านั้นนะครับคือน่าจะเป็นการสื่อถึงยุคสมัยในอดีตซะมากกว่าที่จะแบบเอามาดูพระจันทร์จริงจังนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็เซิร์ช Google ทีเดียวปึ้งมันก็ขึ้นมาเลยนะฮะดังนั้นอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นพวก decoration อะไรซะมากกว่านะครับตัวแผ่นมูนเฟสเนี่ยก็จะมีรูปพระจันทร์แล้วก็ดวงดาวเป็นสีทองๆอยู่บนแบบพื้นสีน้ำเงินแบบนี้ด้วยนะฮะตัดกันได้ดีเหมือนกันนะกับสีขาวๆของหน้าปัดนะครับอันนี้ก็เป็นระบบมูนเฟสนะฮะที่สามารถดูพระจันทร์ได้ส่วนระบบสุดท้ายเนี่ยก็คือระบบโครโนกราฟนะครับซึ่งแน่นอนเอาไว้จับเวลานะฮะหลายๆคนก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วโดยที่การใช้งานโครโนกราฟเนี่ยจะใช้งานหลักๆนะฮะ2ซับไดอัลบนล่างนะครับแล้วก็เข็มจับเวลาที่อยู่นอกสุดตรงนี้นะฮะซึ่งซับไดอัลด้านบนเนี่ยก็จะเป็นการทดเวลาในหลักนาทีนะครับสามารถจับได้ถึง30นาทีด้วยกันส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการทดเวลาในหลักชั่วโมงเลยนะฮะได้ถึง12ชั่วโมงเลยถือว่าเยอะมากนะคือจับเวลาได้แบบยาวนานมากๆเลยใช้กับกิจกรรมที่แบบใช้เวลานานๆได้สบายมากนะครับวิธีการใช้โครโนกราฟเนี่ยก็พื้นฐานอยู่แล้วนะฮะง่ายๆเลยกดที่ขวาบนเนี่ยตัวเข็มวินาทีเนี่ยก็จะกวาดไปเนียนๆแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการจับเวลาในหลักวินาทีนะครับอ่านสเกลด้านนอกได้เลยนะแต่ต้องอย่าอ่านผิดนะครับอย่าเผลอไปอ่านไอช่องวันที่นะฮะต้องอ่านที่สเกลนอกสุดตรง chapter link แบบนี้นะครับกดอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นการหยุดนะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการรีเซ็ตทุกเข็มเนี่ยกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะฮะคือเวลาเข็มวินาทีมันวนรอบนึงนะไอเข็มนาทีด้านบนตรงซับไดอัลเนี่ยมันก็จะกระดิกทีละ1ทีละ1ทีละ1แบบนี้นะครับวนไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะครับฟังก์ชันโครโนกราฟก็แค่นี้นะง่ายๆเลยซึ่งเพื่อนๆเห็นฟังก์ชันเยอะขนาดนี้นะครับหลายๆคนอาจจะกลัวนะว่าโอ้โหแล้วจะตั้งค่ายังไงเนี่ยนะฮะแบบเห็นฟังก์ชันเยอะแยะจัดเต็มมากก็ต้องบอกเลยนะว่าระบบการตั้งค่าของเรือนเนี่ยถือว่าง่ายกว่าที่ผมคิดมากๆเลยนะฮะทีแรกผมได้นาฬิกานี้มานะผมก็คิดว่าโอ้โหต้องแบบมีปุ่มพุชเชอร์นะฮะมีตัวกดมีตัวตั้งหมุนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรือนนี้มีพุชเชอร์มาให้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งไอ้พุชเชอร์เนี้ยเอาไว้แค่ตั้งวันเท่านั้นเลยนะฮะก็คือชื่อวันตรงเนี้ยที่มันเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่เหลือเนี่ยตั้งด้วยเม็ดมะยมเพียงอันเดียวเท่านั้นนะฮะถือว่าแบบเป็นอะไรที่สะดวกมากเลยนะซึ่งวิธีการตั้งวันนะครับก็ง่ายๆเลยนะเอาตัวพุชเชอร์เนี่ยจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับซึ่งเขาจะแถมพุชเชอร์มาให้ด้วยนะฮะซึ่งเราก็ไม่ต้องกลัวมันเป็นรอยนะเพราะว่าพุชเชอร์เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกแบบอย่างนี้เลยนะฮะหัวมนๆเลยนะแบบไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะครับแล้วก็เล็งลงไปตรงช่องนี้นะฮะโดยเวลาที่เรากดพุชเชอร์เข้าไปนะฮะเราก็จะเห็นนะว่าชื่อวันเนี่ยมันกระดิกไปเรื่อยๆแบบนี้เลยตอนนี้วันศุกร์นะฮะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันเดียวเลยที่ต้องใช้พุชเชอร์นะครับซึ่งผมถือว่าอันนี้เขาทำมาได้ดีแล้วก็ make sense มากๆนะฮะเพราะว่าชื่อของวันเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรบ่อยอยู่แล้วนะฮะคือถ้าเกิดเราไม่ได้ทิ้งนาฬิกาหรือว่าปล่อยให้นาฬิกาลานหมดจริงๆนะฮะเราแทบจะไม่ต้องตั้งค่าวันเลยนะเพราะว่ามันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ไปเรื่อยๆนะอยู่แบบนั้นอ่ะไม่มีกระโดดแน่นอนนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่านานๆจะต้องมาตั้งค่าทีนึงอ่ะดังนั้นเนี่ยโอเคมันจะใช้พุชเชอร์กับตรงนี้มันก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะครับส่วนอย่างที่บอกไปนะว่าการตั้งค่าอื่นๆเนี่ยจะอยู่บนเม็ดมะยมอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเริ่มที่ตำแหน่งแรกก่อนนะตำแหน่งแรกเนี่ยยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับเอาไว้หมุนเนี่ยเพื่อขึ้นลานด้วยมือเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้ไม่ได้เป็นสกรูดาวคราวนะฮะแล้วก็เวลาขึ้นลานด้วยมือเนี่ยต้องหมุนขึ้นนะครับมันจะรู้สึกแบบหนืดๆหน่อยนะซึ่งอันนั้นอ่ะมันแปลว่ากำลังขึ้นลานอยู่นะฮะทีแรกอ่ะผมหมุนขึ้นนะแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนืดจังเลยแล้วลองหมุนลงนะครับเฮ้ยมันลื่นกว่านะฮะแต่การหมุนลงเนี่ยจะไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะจะขึ้นลานเนี่ยต้องหมุนขึ้นเท่านั้นนะครับสเต็ปต่อมาเนี่ยหลังจากที่เราขึ้นลานอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะดึงเม็ดมะยมออกมาสเต็ปนึงนะฮะสเต็ปนี้แหละจะเป็นการตั้งค่าวันที่กับมูนเฟสนะครับเริ่มจากการหมุนลงก่อนนะฮะจะเป็นการตั้งค่าวันที่นะแล้วเราก็จะเห็นเข็มวันที่เนี่ยวิ่งไปแบบนี้นะครับสังเกตดูนะฮะทุกๆการหมุนเข็มวันที่ที่มันผ่านไปเลข31อ่ะมันก็จะเหมือนเป็นการครบเดือนนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าช่องเดือนเนี่ยมันมีการหมุนตามด้วยนะฮะอย่างตอนนี้เปลี่ยนเป็น September แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมหมุนตัวเข็มวันที่เนี่ยผ่านเดือนไปอีกนะครับมันก็จะเป็นเดือนถัดไปแบบนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะตั้งค่าเดือนนะครับเราก็ทำได้ด้วยการหมุนเข็มวันที่เนี่ยผ่านไปเรื่อยๆนะครับแต่เข็มวันที่เนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งนะตรงที่ถ้าเกิดเราจะตั้งวันที่แล้วอะแล้วมันดันเลยวันที่ที่เราต้องการนะครับเราต้องหมุนใหม่ให้มันครบปีเลยนะอันนี้คือแบบมันไม่สามารถย้อนมาได้นะครับคือแบบหมุนได้ทางเดียวเลยในการตั้งวันที่นะครับต้องตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานดีๆเลยนะฮะแบบค่อยๆหมุนเลยนะอย่าเผลอเลยเป็นอันขาดนะครับไม่งั้นต้องมาหมุนกันอีก1รอบใหญ่ๆกันเลยนะครับพอเราตั้งวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราหมุนลงอยู่ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราหมุนขึ้นนะครับหมุนย้อนนะมันจะเป็นการตั้งมูนเฟสตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะฮะว่าดวงจันทร์เนี่ยมันจะแบบเคลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะเคลื่อนไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะฮะพระจันทร์ก็จะเริ่มแบบลงขอบฟ้าแล้วนะฮะ
โดยการตั้งค่า Moon Phase ให้ตรงเนี่ยจริงๆมันมีวิธีอยู่นะฮะก็คือเราจะต้องหมุนจาน Moon Phase ไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆเลยนะจนพระจันทร์มันอยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นพระจันทร์ที่ไม่มีแบบไอตัวโค้งๆด้านซ้ายด้านขวามาบังแล้วนะครับตรงเนี้ยมันคือจุดที่เรียกว่า Full Moon นะฮะซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าข้างนอกเนี่ยตอนเนี้ยวันที่มันเกิด Full Moon จริงๆมันคือวันไหนนะครับไปเซิร์ช Google หรือว่าไปดูมาจากไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ต้องมานับนะครับว่าหลังจากที่มัน Full Moon จริงๆข้างนอกแล้วเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยมันผ่านมากี่วันแล้วเราก็ต้องมาหมุนจาน Moon Phase เนี่ยชดเชยตามเป็นจำนวนวันจริงๆนะครับอย่างเช่นแบบสมมุติว่ามันผ่านการ Full Moon มา5วันแล้วนะฮะเราก็ต้องแบบขยับไป5ล็อกอย่างนี้นะฮะ1 2 3 4 5อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการตั้งค่า Moon Phase นะครับซึ่งบอกได้เลยนะว่าเอาจริงๆเราคงไม่ได้แบบมาซีเรียสในการตั้งค่าอะไรแบบนี้มากนะครับคือนาฬิกาของผมที่มันมี Moon Phase เนี่ยเอาตามตรงเลยทุกเรือนเนี่ยผมไม่ตั้งเลยนะเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับมันก็แค่เป็นฟังก์ชันที่แบบสวยงามเท่านั้นนะซึ่งถ้าเกิดเราจะตั้งค่าเพื่อใช้งานกันจริงจังนะฮะเราก็ต้องมีการตั้งค่าใหม่เนี่ยแบบเดือนเว้นเดือนด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Moon Phase เนี่ยมันมีรอบการหมุนจริงๆคือ 29.5 วันดังนั้นเนี่ย1เดือนมันก็จะแบบคลาดเคลื่อนนิดนึงนะฮะเราก็เลยต้องมีการขยับมันไปข้างหน้าสเต็ปหนึ่งเพื่อให้มันตรงตามความเป็นจริงนั่นเองนะครับแล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะฮะดึงออกมาจนสุดนะก็เป็นการหมุนตั้งเวลาเลยหมุนไปเรื่อยๆเวลาเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็จะขยับแบบนี้นะครับแต่การหมุนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเลข24ชั่วโมงเนี่ยที่ช่องด้านซ้ายนะฮะที่มันเป็นเข็มใหญ่กว่าเข็มวินาทีเนี่ยมันก็จะมีการหมุนตามเราไปด้วยนะครับอันนี้จะทำให้เราได้รู้นะฮะว่าเวลาที่เรากำลังชี้อยู่เนี่ยที่มันเป็นเลขชั่วโมงเนี่ยมันเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะฮะซึ่งอันนี้จะมีผลกับวันที่นะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้เราคิดว่ามันเป็นบ่าย3แต่ว่าในความเป็นจริงนะฮะเวลาเนี่ยมันชี้อยู่นะว่าจริงๆมันเป็นตอนประมาณตี 3นะฮะพอเข็มชั่วโมงเนี่ยมันผ่านมาที่เลข12นะฮะเราก็จะรู้สึกว่าโอเควันที่มันต้องขยับละเพราะเราคิดว่ามันเลยเที่ยงคืนละแต่ในความเป็นจริงนาฬิกามันยังคิดว่ามันเป็นเที่ยงวันอยู่ดังนั้นเนี่ยวันที่มันก็จะไม่กระดิกตามนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแบบแปลกใจได้นะว่าเอ๊ะทำไมวันที่มันไม่ตรงทั้งที่เวลามันก็เลยเที่ยงคืนนะฮะซึ่งจานนี้แหละมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยตั้งวันที่ได้เที่ยงตรงมากขึ้นนะครับจะได้รู้เลยว่าไอ้เข็มชั่วโมงที่ชี้อยู่เนี่ยตอนนี้มันเป็นบ่าย3หรือว่าตี 3กันแน่นะครับพอตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็กดเม็ดมะยมกลับเข้าไปเลยนะฮะไม่ต้องสกรูอะไรกลับเข้าไปจริงๆเหมือนจะซับซ้อนนะที่ผมเล่ามาเนี่ยแต่ต้องบอกเลยนะฮะว่าพอได้ลองทำแค่ครั้งเดียวจริงๆหลังจากนั้นจำได้สบายเลยนะฮะเพราะว่าแบบมันคุมด้วยเม็ดมะยมแค่อันเดียวแล้วก็ใครที่แบบจะลองมั่วเองเนี่ยก็ลองมั่วได้ไม่ยากเลยนะครับเม็ดมะยมอันเดียวนี่คือคุมได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูขนาดตัวเรือนกันบ้างนะครับพูดถึงฟังก์ชันซะเยอะเลยส่วนของเคสไซส์เนี่ยออกมาประมาณ40มิลพอดีเลยนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ 14.5 มิลนะฮะแล้วก็ลักทูลักเนี่ยจะอยู่ที่ 46.2 มิลนะครับตัวกระจกเนี่ยทำมาจากแซฟไฟร์นะครับที่ตัดแสงสะท้อนได้ดีประมาณนึงนะฮะแล้วก็มีความโค้งๆโดมๆนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีสะท้อนแบบรอบข้างเข้ามาเห็นได้บ้างนิดหน่อยนะฮะคือมองจากด้านบนเนี่ยถ้าเกิดไม่สะท้อนแสงข้างนอกนะดูไม่ค่อยออกเลยว่าโค้งนะฮะแต่ถ้าเกิดมองข้างๆเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคมันมีเชฟโค้งนูนขึ้นมาอยู่บ้างนะแล้วก็ทรงเคสเนี่ยก็จะแบบตรงๆนิดนึงนะฮะสังเกตดูนะจากด้านข้างคือพื้นตรงล่างเคสเนี่ยจะแบบตรงๆแบบนี้เลยแล้วก็มีปลายลักเนี่ยที่โค้งลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะมีความนูนขึ้นมาประมาณนึงเหมือนกันนะครับไม่ได้บางมากนะเพราะว่าเครื่องเขาก็แบบคอมพลิเคชันเยอะนะฮะมีรายละเอียดซับซ้อนเยอะมากมีอักษรต่างๆเนี่ยอยู่รอบๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะครับเป็นสแตนเลสสตีลทั้งตัวเรือนนะแล้วก็สเปคการกันน้ำของเรือนนี้ทำได้3บาร์นะครับแล้วก็การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้66ชั่วโมงนะครับส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของสายนะครับสายเนี่ยเป็นอะไรที่ผมต้องแบบชื่นชมมากๆเลยนะฮะคือมันเป็นสายหนังอลลิเกเตอร์แบบแท้ๆเลยนะครับที่แบบนิ่มแล้วก็ใส่สบายมากๆเลยนะคือน่าจะสบายเป็นอันดับต้นๆของสายจระเข้ที่ผมเคยลองเลยนะคือผิวด้านบนเนี่ยมันจะนุ่มๆนะครับเวลาจับดูเนี่ยจะรู้สึกถึงแบบฟีลลิ่งที่แบบดีมากๆเลยแล้วก็การเล่นคู่สีนะครับใช้ได้สีขาวๆครีมๆแบบนี้มาเย็บเข้าไปนะฮะมันก็จะแบบตัดกับสายหนังสีน้ำตาลดูหรูดูแพงมากๆนะครับคือว่าง่ายๆผิวสัมผัสมันจะมีความนุ่มแต่ว่ามันไม่ย้วยไปย้วยมามากจนเกินไปมันยังพอมีแกนด้านในที่แบบประคองทรงให้แบบมันโค้งมันอยู่ทรงได้อยู่นะครับคือถ้าเกิดหนังมันย้วยเกินไปบางทีมันก็ไม่ทนนะฮะแต่อันเนี้ยผมว่ามันแบบบาลานซ์ความแข็งกับความนุ่มความนิ่มได้แบบดีมากๆเลยส่วนบานพับเนี่ยก็เป็นแบบ3พับแบบนี้นะครับซึ่งบานพับ3ส่วนแบบนี้ผมชอบนะเพราะว่ามันจะทำให้บัคเกิลด้านในเนี่ยตรงกับข้อมือได้ดีกว่านะครับซึ่งข้อมือของผมเนี่ย 5.5 นิ้วนะครับก็ใช้รูสุดท้ายได้พอดีนะไม่จำเป็นจะต้องเจาะเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับวิธีการใส่เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะฮะ snap เข้าไปแบบนี้นะแล้วก็ร้อยสายเลยปลายสายเนี่ยสัมผัสได้ถึงความนิ่มแบบสุดๆเลยนะฮะคือแบบผิวแบบดีมากๆจริงๆพออยู่บนข้อแล้วนะครับสัมผัสแรกเลยนะจะรู้สึกว่าสายเนี่ยมันแบบ
โอบกระชับกับข้อมือได้ดีมากนะฮะแล้วก็มีความนิ่มสบายมากจริงๆนะครับอันนี้ต้องชมเป็นพิเศษเลยนะฮะแล้วก็ภาพลักษณ์โดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตามาคลาสสิกจัดๆอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็แฝงไว้ด้วยความดูแพงความดูเป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันเยอะแยะจัดเต็มนะฮะรายละเอียดดีเทลเนี่ยคือมาเต็มมากๆนะซึ่งเราสามารถใส่เรือนนี้ไปกับสูทนะครับไปกับงานทางการได้แบบสบายๆเลยนะฮะเพราะว่าลุคมันเนี่ยดูมีความหรูดูแพงมีความทางการมากๆอยู่แล้วนะแล้วก็ยิ่งการที่มันมีมูนเฟสตรงนี้มันก็เลยดูเป็นนาฬิกาแบบราคาเกินค่าตัวไปเยอะมองว่าหลายแสนก็ยังได้เลยนะครับหรือแม้แต่ใครที่จะใส่เรือนนี้เป็น everyday watch นะฮะหรือว่าใส่ไปทำงานก็ยังได้นะเพราะว่ามันมาในโทนสีที่แบบมันค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็สุภาพมากๆนะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่มีความเรียบร้อยมากๆนะครับแล้วก็ให้ภาพลักษณ์ที่แบบจริงจังหน่อยนะฮะสุภาพแล้วก็ดูมีความคลาสสิกด้วยเนี่ยเรือนนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากๆเรือนหนึ่งเลยนะครับส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 117,400 บาทนะครับโดยที่เราสามารถซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะฮะทั้ง Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับเขาจะมีเป็น Longines Official Store เลยนะฮะก็คือเป็นร้านเนี่ยเป็นทางการของทางแบรนด์เลยแหละดังนั้นเนี่ยอันนั้นได้ของแท้แน่นอนแบบชัวร์สุดๆเลยนะครับหรือจะไปดูที่เคาน์เตอร์ตามห้างก็ได้เหมือนกันนะครับโดยสิ่งที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างของเรือนนี้นะครับก็คือเขาจะมีการรับประกัน5 ปีเลยนะฮะโดยทางแบรนด์ Longines เนี่ยเขาจะมีการขยายการรับประกันนะฮะรุ่นที่เป็น Automatic Model ทุกรุ่นเลยนะครับจาก2 ปีเนี่ยกลายเป็น5 ปีเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่1 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ